เป็นเมืองที่เฮราคลิสหรือเฮอร์คิวลิสได้มาถึงเป็นเมืองแรกในดินแดนอียิปต์มีนักสำรวจและนักล่าสมบัติหลายคนพยายามตามหานครลึกลับในตำนานแห่งนี้แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมามันได้ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ก้นมหาสมุทรลึกลงไปถึง10 เมตรนั่นเองครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับมาพบกับรายการหลอนดูดีอีกแล้วนะครับหลอนดูดีในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปพบกับอาณาจักรใต้น้ำของชาวอียิปต์โบราณซึ่งเป็นเมืองในตำนานที่เหล่านักล่าสมบัติพยายามค้นหามันมานานนับพันปีครับเมืองใต้บาดาลที่พูดถึงมันคือเมืองอะไรเรื่องราวมันมีความเป็นมายังไงแล้วมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมเมืองเฮราคลีออนหรือโทนิสในภาษาอียิปต์เป็นเมืองท่าในตำนานของชาวอียิปต์โบราณที่เคยรุ่งเรืองอย่างมากเมื่อประมาณ800ปีก่อนคริสตกาลหรือราวๆ 2,900 ปีก่อนนู้นเลยนะครับเฮราคลีออนเนี่ยถูกสร้างขึ้นบนเกาะบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญมากในแถบมหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนเนื่องจากเป็นด่านหน้าของเรือทุกลำที่จะแล่นเข้าไปยังดินแดนของอียิปต์และยังเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญของชาวอียิปต์โบราณอีกด้วยแต่ทว่าเมืองแห่งนี้กลับถูกมองว่าเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีอยู่จริงครับจากบันทึกของสตราโบนักภูมิศาสตร์ชาวกรีกเขาได้เล่าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเมืองเฮราคลีออนว่าตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองอเล็กซานเดรียเมืองหลวงของอียิปต์โบราณในยุคกรีกโรมันแต่เมื่อนักโบราณคดีในยุคนั้นเดินทางไปสำรวจเนี่ยกลับพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเพียงผืนน้ำมหาสมุทรที่ว่างเปล่าครับพวกเขาจึงสรุปกันว่าเมืองเฮราคลีออนนั้นมันไม่มีอยู่จริงครับทุกคนตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักสำรวจและนักล่าสมบัติหลายคนพยายามตามหานครลึกลับในตำนานแห่งนี้เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันยังคงซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกพร้อมกับสมบัติมากมายมหาศาลซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นคนเพ้อเจ้องมงายเนื่องจากพยายามตามหาสิ่งที่เป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าที่ไม่มีอยู่จริงจนกระทั่งปีค.ศ. 2000 ครับเมืองเฮราคลีออนก็ถูกค้นพบว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องงมงายแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมามันได้ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ก้นมหาสมุทรลึกลงไปถึง10 เมตรนั่นเองครับผมเฮราคลีออนหรือโทนิสเนี่ยถูกกล่าวถึงอยู่ในหลายๆตำนานตัวอย่างเช่นตำนานสงครามโทจันของเมืองทรอยที่ได้กล่าวถึงเมืองเฮราคลีออนว่าเป็นเมืองที่เชื้อสายกษัตริย์ของทรอยเข้ามาลี้ภัยในช่วงสงครามซึ่งเมืองทรอยเองเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นเมืองที่ไม่มีอยู่จริงเช่นกันก่อนที่มันจะถูกค้นพบโดยไฮริช ชไลมานในปีค.ศ. 1870นอกจากนี้เมืองเฮราคลีออนยังถูกพูดถึงในตำนานของชาวกรีกว่าเป็นเมืองที่เฮราคลิสหรือเฮอร์คิวลิสได้มาถึงเป็นเมืองแรกในดินแดนอียิปต์เรื่องราวการมาเยือนของเฮอร์คิวลิสส่งผลให้ชาวกรีกเรียกเมืองนี้ในชื่อกรีกว่าเฮราคลีออนแทนชื่อโทนิสซึ่งเป็นชื่อเดิมในภาษาอียิปต์ก่อนที่มันจะหายออกไปจากแผนที่โลกเมื่อราวๆ 1,200 ปีก่อนเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ตำนานที่แสนเลือนลางจนกระทั่งในปี 2000 ครับนักโบราณคดีใต้น้ำชาวฝรั่งเศสแฟรงก์ กอตติโอร่วมกับทีมนักวิจัยธรณีวิทยาใต้น้ำได้ออกสำรวจใต้มหาสมุทรในบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์อีกครั้งจนได้พบกับซากอารยธรรมโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกลงไป10 เมตรเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับที่ยืนยันว่าเมืองเฮราคลีออนไม่ใช่แค่ตำนานเรื่องเล่าแต่มันคือเมืองที่เคยมีอยู่จริงครับหลักฐานหลายๆชิ้นที่ถูกเก็บกู้ขึ้นมานั้นสามารถยืนยันได้ว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่รุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างมากไม่ว่าจะเป็นซากเรือโบราณกว่า70 ลำสมอเรืออีกกว่า700 ตัวเท่านี้ยังไม่พอครับยังพบเหรียญต่างๆอีกเป็นจำนวนมากรวมถึงข้าวของเครื่องใช้และเครื่องประดับอีกมากมายซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ทำด้วยทองคำทั้งสิ้นครับนอกจากนี้ยังพบซากของมหาวิหารขนาดใหญ่ของชาวอียิปต์โบราณที่ใช้สำหรับบูชาเทพอามุนพบเทวรูปหินแกะสลักขนาดยักษ์หลายองค์รูปปั้นสฟิงค์และเทพต่างๆของอียิปต์อีกมากมายรวมถึงรูปปั้นแกะสลักของฟาโรห์ขนาดความสูงเกือบ5 เมตรจมอยู่ใต้น้ำบริเวณนี้ด้วย
ซึ่งหลักฐานแต่ละชิ้นที่พบเนี่ยล้วนแล้วแต่ประเมินค่าไม่ได้ก็คงไม่น่าแปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมคนที่เชื่อถึงการมีอยู่ของเมืองเฮราคลีออนถึงได้พยายามตามหาเมืองที่สาบสูญแห่งนี้ก็เพราะมันเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่ามากมายที่ล้วนแล้วแต่ประเมินค่าไม่ได้นั่นเองครับและสิ่งที่ตอกย้ำว่าโบราณสถานใต้น้ำแห่งนี้คือเมืองเฮราคลีออนอย่างแน่นอน 100% นั่นก็คือแผ่นศิลาจารึกขนาดความสูง 1.9 เมตรนี้แหละครับศิลาหินแผ่นนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากหินแกรนิตสีดำตามคำสั่งของฟาโรห์เนกตาเนโบที่1ผู้ปกครองอียิปต์โบราณในสมัย 378 ถึง 362 ปีก่อนคริสตกาลถึงแม้ว่าศิลาจารึกแผ่นนี้จะจมอยู่ใต้ทะเลนานนับพันปีก็ตามแต่ตัวหนังสือที่ถูกสลักเอาไว้ก็ยังคงสมบูรณ์ครบถ้วนทุกตัวอักษรเลยล่ะครับโดยในจารึกเนี่ยปรากฏชื่อของเมืองเฮราคลีออนในภาษาฮีโรกริฟิกอย่างชัดเจนเนื้อหาในศิลาหินเนี่ยระบุถึงการมาเยือนของฟาโรห์เนกตาเนโบที่1ซึ่งเสด็จมายังเมืองแห่งนี้เพื่อเก็บภาษีจากเรือบรรทุกสินค้าที่มาเทียบท่าและยังมีการบอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการบริจาคเงินประจำปีเพื่อสร้างวิหารเทพเจ้าอามุนเทพองค์สำคัญของชาวอียิปต์โบราณนั่นเองครับทีมวิจัยของก็อดดิโอเนี่ยใช้เวลาในการสำรวจและศึกษาโบราณสถานใต้น้ำแห่งนี้เป็นเวลายาวนานกว่า 20 ปีจนสามารถสร้างผังเมืองในแบบจำลอง3 มิติขึ้นมาให้เราได้เห็นเมืองในตำนานอีกครั้งทำให้เราทราบว่าเมืองเฮราคลีออนนั้นมีพื้นที่กว้างถึง 4.8 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 3,000 ไร่เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศและศูนย์กลางทางศาสนาของชาวอียิปต์โบราณในยุคนั้นก่อนที่เมืองแห่งนี้จะจมลงสู่ก้นมหาสมุทรเมื่อประมาณ 1,200 ปีก่อนโดยนักวิจัยเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเมืองแห่งนี้อาจจะเกิดภัยพิบัติที่รุนแรงมากขนาดที่ทำให้เมืองทั้งเมืองจมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่ทันตั้งตัวชาวเมืองจึงจำเป็นต้องทิ้งสมบัติทั้งหมดเอาไว้เพื่อหนีเอาชีวิตรอดซึ่งเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเมืองใต้บาดาลแห่งนี้ถึงเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมายซึ่งภัยพิบัติที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือ liquefaction หรือปรากฏการณ์แผ่นดินเหลวนั่นเองครับซึ่งมักจะเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำและมีส่วนประกอบของเม็ดทรายหรือพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวปนตะกอนทรายส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณชายฝั่งหรือปากแม่น้ำและถ้าหากเกิดแผ่นดินไหวบริเวณนี้อย่างรุนแรงก็จะส่งผลให้ดินอ่อนตัวลงและเคลื่อนที่ได้ประกอบกับว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยเคยมีบันทึกการเกิดแผ่นดินไหวความรุนแรงระดับ7 ริกเตอร์ถึง2 ครั้งครั้งแรกเนี่ยในช่วงปีคศ365และครั้งต่อมาในปีคศ749ซึ่งก็น่าจะเป็นครั้งล่าสุดนี่แหละครับที่เป็นต้นเหตุสำคัญในการลากเมืองเฮราคลีออนทั้งเมืองให้จมดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้แหละครับและหลักฐานอีกชิ้นที่ช่วยยืนยันว่าเมืองเฮราคลีออนจมลงสู่ก้นมหาสมุทรในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นก็คือเหรียญกระสาบทองคำจากจักรวรรดิไบแซนไทน์ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากโลกอิสลามในช่วงคริสตศตวรรษที่8และนับตั้งแต่วันนั้นยาวนานมากกว่า 1,200 ปีเมืองเฮราคลีออนก็กลายเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงมาตลอดซึ่งก็ไม่แน่ว่าอีกหลายๆตำนานบนโลกอาจจะไม่ใช่แค่ตำนานหรือนิทานก่อนนอนธรรมดาแต่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่รอให้เราค้นพบอยู่ก็เป็นได้นะครับและในปัจจุบันนี้หลักฐานทางโบราณคดีบางส่วนก็ได้ถูกส่งกลับไปเก็บรักษาอย่างดีที่แกรนด์อียิปต์มิวเซียมณกรุงไคโรประเทศอียิปต์และบางส่วนเนี่ยก็ถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษหากใครที่คิดจะไปดำน้ำหาสมบัติก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวเมืองในตำนานของชาวอียิปต์ที่หายสาบสูญไปอยู่ใต้บาดาลนานนับพันปีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย